Ecoling Net Conference 10 วัตต์กรุ๊ปได้เลยนะครับสวัสดีทุกท่านจูเลียตวิกเตอร์เอ็กโก้ครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ขอร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันครับรับสัญญาณในคอนโทรลจากอำเภอเชียงใหม่แก้ไขนะครับจังหวัดเชียงใหม่ถึงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ QK5 นะครับชัดเจนแต่ว่ามีเสียงกรุบขีดตัดเป็นช่วงๆนะครับยังไงแล้วพรุ่งนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศหนาวรักษาสุขภาพนะครับดูครับ73ครับขอบคุณครับด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะท่านโทสรัตรีวิกเตอร์จูเลียตแทงโก้ GTS อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ให้เกียรติเข้าร่วมทดสอบรีพอร์ตสัญญาณประจำวันกับ10 วัตต์คอนเฟอเรนซ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะสัญญาณเสียงจากจังหวัดบุรีรัมย์มาถึงแม่แตงเชียงใหม่เน็ตคอนโทรลรับฟังได้ QRK ระดับ 5 ค่ะภารกิจส่วนที่เหลือราบรื่นสุขสดชื่นแจ่มใสทั้งครอบครัวนะคะ QRU 73 ค่ะเรียนเชิญสมา